NGO พม่าประกาศลั่นครับนัดแรงงาน6ล้านคนหยุดงานพร้อมกันทั่วประเทศไทยอาการมันเป็นยังไงไหนบอกสิรู้สึกว่าจะเรียกร้องสิทธิมากเกินไปหรือเปล่ารวมกันเลยรวมกันให้เยอะๆจะได้ส่งกลับไปที่เดียวเลยได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาว่าเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมีสิทธิแค่เป็นแรงงานแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่เป็นเจ้าของธุรกิจนู่นนี่นั่นทุกวันนี้ผมก็คิดว่ามันเยอะแล้วนะรวมกันเลยรวมตัวเยอะๆจะได้ส่งกลับไปทีเดียวเลย